อันนี้นะครับเป็นเปิดพร้อมกันหมดเลยนะฮะเปิดพร้อมกันหมดเลยเช็คดาวน์แล้วก็สีแดงคือมันปรับสเต็ปได้หลายสเต็ปนะ4 สเต็ปมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะสเต็ปของสีแดงเนี่ยแต่ผมเลือกที่จะเล่นสเต็ปนี้ไงชอบจริงๆมันก็มีสเต็ปอื่นที่สวยดีเหมือนกันแหละแต่คือแบบชอบเล่นสเต็ปนี้ก็เลยเอาสเต็ปนี้กลางวันแสงก็ชัดนะครับชัดมากมันเป็นเลนส์ซูมพอนี่แล้วมันจะแบบชัดมากขอบคุณพี่นฤเบศด้วยนะครับวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้ครับ3 คลิปครับสวยงามตามท้องเรื่อง